สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นที่สนใจมากแล้วก็อาจจะดูย้อนแย้งนิดๆนะครับคือภาพรวมเศรษฐกิจกับตลาดหุ้นเวียดนามนี่แหละครับที่แบบพุ่งแรงมากเลยช่วงที่ผ่านมาใช่ค่ะ ร้อนแรงจริงแต่พอขึ้นแรงมากๆเนี่ยมันก็มีความกังวลตามมาเหมือนกัน โดยเฉพาะสัญญาณล่าสุดนี้สิครับที่นักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นกันหนักมากประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะครับข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้ก็มาจากรายงาน Vietnam Focus ของ Mirai Asset นะครับเป็นฉบับกลางปี 2025 เลย แล้วก็มีข้อมูลข่าวล่าสุดจาก Bloomberg ด้วยที่พูดถึงเรื่องเงินทุนไหลออกนี่แหละครับน่าจับตามาก ค่ะ ข้อมูลครบเลย เป้าหมายที่เราคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมเศรษฐกิจเขาก่อนว่าเป็นยังไงนโยบายรัฐสนับสนุนอะไรบ้างแล้วก็เจาะลึกไปดูรายเซกเตอร์ที่น่าสนใจจากนั้นค่อยมาวิเคราะห์สถานการณ์ตลาดหุ้นล่าสุดโดยเฉพาะเรื่องที่ต่างชาติเทขายกันเนี่ยแหละครับแล้วก็มองไปข้างหน้ากันหน่อยว่าโอกาสความท้าทายมันมีอะไรบ้างโอเคค่ะ เริ่มกันเลย มาดูภาพใหญ่เศรษฐกิจกันก่อนนะครับเวียดนามนี่เขาตั้งเป้า GDP ปี 2005 ไว้สูงเหมือนกันนะ 8% ใช่ค่ะ 8% นี่ถือว่าท้าทายมากนะคะ แล้วก็มีเป้า GDP ต่อหัวด้วยที่ $5,000 กลยุทธ์หลักๆที่เขาใช้ขับเคลื่อนก็คือเน้นนโยบายสนับสนุนต่างๆ ปรับปรุงประสิทธิภาพภาครัฐ แล้วก็ส่งเสริมเอกชนด้วยค่ะ อย่างมติล่าสุดที่ผ่านสภาเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ 1982025QH15 นะคะ อันนั้นก็ตั้งเป้าให้เอกชนมีส่วนร่วมใน GDP ถึง 55-58% เลยนะคะ ภายในปี 2030 โห เยอะเหมือนกันนะครับ ก็คงจะพยายามลดกฎระเบียบ ส่งเสริมการลงทุนอะไรพวกนี้ละค่ะครับแล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมากๆคือการลงทุนภาครัฐใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวขับเคลื่อนหลักเลย เห็นว่ารัฐบาลตั้งเป้าเบิกจ่ายงบลงทุนปี 2005 ให้ได้เต็มร้อยเลยคือ 8,226 ล้านดองค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนตั้ง 30%เนี่ยโหเยอะมากแล้วข้อมูล 5 เดือนแรกเป็นไงบ้างครับเร่งเบิกจ่ายกันไหมก็ดูเหมือนเร่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะพวกโครงการใหญ่ๆ โครงสร้างพื้นฐานพวกทางด่วนถนนเลียบชายฝั่งสนามบินใหม่อะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ สนามบินลองทัน แล้วก็พวกวงแหวนรอบฮานอยโฮจิมินห์ซิตี้ด้วยค่ะก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะแน่นอนค่ะ นโยบายพวกนี้มันเหมือนสร้างฐานสร้างสภาพแวดล้อมให้ธุรกิจโตจากข้างในได้เอง แล้วที่น่าสนใจคือหนี้สาธารณะเวียดนามยังต่ำอยู่มากนะคะ ประมาณ 37% ของ GDP เองเอาเหรอครับต่ำกว่าเพดานที่ตั้งไว้ 60% เยอะเลยสิครับใช่ค่ะ ก็แปลว่าเขามีช่องว่างมี fiscal space ให้ลงทุนกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกพอสมควรเลยนอกจากเรื่องลงทุนหลักแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่เป็นตัวช่วยก็มีการเติบโตของสินเชื่อค่ะรัฐบาลตั้งเป้าไว้ไม่ต่ำกว่า 16% ในปี 16% ก็สูงอยู่นะครับค่ะค่อนข้างสูงเลยแล้วก็พยายามคงดอกเบี้ยนโยบายให้ต่ำๆไว้ด้วยเพื่อช่วยธุรกิจเรื่องต้นทุนการเงินดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยอินเตอร์แบงก์ก็ยังต่ำๆอยู่ใช่ไหมครับค่ะยังทรงๆอยู่แต่เรื่องเงินเฟ้อก็ต้องคุมด้วยนะคะซึ่ง5เดือนแรกก็ยังทำได้ดีอยู่ CPI เฉลี่ยก็ 3.2% Core CPI ก็ 3.1% ยังอยู่ในกรอบเป้าหมายค่ะอ๋อครับแล้วก็มีกฎหมายใหม่ๆด้วยค่ะพวกกฎหมายสถาบันสินเชื่ออสังหาฉบับแก้ไขก็น่าจะช่วยเรื่องความโปร่งใสได้แล้วฝั่งบริโภคในประเทศล่ะครับเป็นยังไงบ้างเห็นว่าฟื้นตัวดีค่ะฟื้นตัวแข็งแกร่งเลยยอดค้าปลีก5เดือนแรกนี่โต 9.7% YOY เลยนะคะโหเกือบ 10% ใช่ค่ะโดยเฉพาะบริการท่องเที่ยวนี่ฟื้นชัดเจนมากรัฐบาลมีช่วยอะไรตรงนี้ไหมครับก็มีค่ะเช่นขยายเวลาจ่ายภาษีลด VAT 2% ชั่วคราวแล้วก็ล่าสุดมีเสนอเรื่อง Golden Visa 10 ปีด้วยอันนี้น่าสนใจ Golden Visa เหรอครับดึงคนเก่งๆคนรวยๆมาอยู่ยาวๆสินะครับประมาณนั้นเลยค่ะดึงนักลงทุนผู้เชี่ยวชาญเข้ามาโอเคครับทีนี้เราลองมาเจาะดูรายเซกเตอร์ที่น่าสนใจตามรายงานMirai Asset กันบ้างดีกว่าเริ่มจากโทรคมนาคมก่อนเลยไหมครับได้ค่ะภาคนี้ดูเหมือนจะโตเรื่อยๆนะครับรายได้ Q1 ปี 2005 โต 6% YOY ค่ะโตแบบเสถียรเถียรหน่อยแต่เห็นว่าเริ่มไปเน้นบริการดิจิทัลกันมากขึ้นอย่าง Mobifone นี่คาดว่ารายได้ดิจิทัลโต 22% เลยใช่ค่ะเทรนด์มันมาทางนี้รัฐบาลก็มีนโยบายสนับสนุนได้นะพวกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ IT อ๋อแล้วก็มีเรื่องทดลองดาวเทียมวงโคจรต่ำ LEO Satellite ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะอันนี้น่าจะเปิดโอกาสใหม่ๆได้เยอะเลยหุ้นที่เขาแนะนำในกลุ่มนี้คือ CTR นะคะ Viettel Construction อ๋อบริษัทลูกเวียดเทลที่ทำพวกโครงสร้างพื้นฐานโทรคม
ใช่ค่ะ ก็น่าจะได้ประโยชน์ไป ครับผม การเปลี่ยนไปสู่ดิจิทัลเนี่ยมันก็จะถอนภาพใหญ่เศรษฐกิจเขานะครับ แม้ว่าพวกเจ้าใหญ่ๆ อย่าง Viettel VNPT Mobifone เป้าปีนี้จะดูconservative หน่อยก็ตาม แต่การมุ่งไปที่ดิจิทัลหรือ LEO Satellite นี่มันก็บอกทิศทางระยะยาวได้ดีครับ ครับ เข้าใจเลย ถัดมาเป็นอุตสาหกรรมเหล็กแล้วครับ เป็นไงบ้าง เหล็กนี่ 3 เดือนแรกดูดีเลยนะครับ ปริมาณขายโต 21% YOY โตเยอะเหมือนกันนะครับ อะไรเป็นตัวขับเคลื่อนหลักครับเนี่ย อุปสงค์ในประเทศเลยครับ ฟื้นแรงมากโตตั้ง 44%นะโอ้โห 44%น่าจะมาจากพวกโครงสร้างพื้นฐานที่เร่งสร้างกันนี่แหละ ใช่ค่ะ น่าจะเกี่ยวกัน แต่ส่งออกยังแย่อยู่นะคะ ลดไป 19% อ้าวเหรอครับ แล้วด้านต้นทุนล่ะครับ เป็นไงบ้าง ต้นทุนดีขึ้นค่ะ ราคาพวกแร่เหล็กถ่านโคกมันอ่อนตัวลง ทำไมล่ะครับ ส่วนหนึ่งเพราะจีนมีสต็อกเยอะค่ะ ก็เลยกดราคาลงมา หุ้นที่เขาแนะนำก็มี HPG หรือโฮพัทเจ้าใหญ่ในประเทศ ครับ กับ NKG หรือนามคิมค่ะ ก็คือเหล็กนี่โตเพราะในประเทศเป็นหลักเลย ชัดเจนเลยค่ะปีนี้พึ่งพานโยบายรัฐการลงทุนในประเทศเป็นหลักเลย แต่เรื่องต้นทุนที่ลงมาก็ต้องยอมรับว่ามันเกี่ยวกับปัจจัยนอกประเทศโดยเฉพาะจีน ซึ่งมันก็ผันผวนได้นะคะ ก็ต้องดูยาวๆว่าส่งออกจะฟื้นเมื่อไหร่ด้วย ใช่ค่ะ ความยั่งยืนมันอยู่ตรงนั้นด้วย ครับ ต่อไปเป็นภาคสิ่งทอบ้างครับ อันนี้เป็นยังไง สิ่งทอรายงานเขาคาดว่า Q2 น่าจะฟื้นตัวดีนะคะ อ๋อ มีปัจจัยอะไรหนุนครับ ก็มีออเดอร์ที่ย้ายฐานผลิตบางส่วนจากจีนมา แล้วก็มีช่วงที่สหรัฐเขาพักเก็บภาษีสินค้าบางอย่างจากเวียดนาม 90 วัน ลูกค้าก็เลยรีบใช้ประโยชน์ตรงนี้ อ๋อ ครับ แล้วระยะยามล่ะครับ ระยะยาวก็ยังดูดีค่ะ เพราะเทรนด์โลกที่กระจายความเสี่ยง supply chain แล้วก็เรื่องสงครามการค้าสหรัฐจีน เวียดนามก็ได้ประโยชน์ตรงนี้อยู่ หุ้นที่แนะนำก็มีหลายตัวเลยนะครับ MSH TNG STK PPH ค่ะ แต่ละตัวก็มีจุดเด่นต่างกันไป อย่าง MSH นี่ออเดอร์ยาวถึงสิ้นปีเลย โหดีจัง ส่วน TNG ก็กำลังผลิตเต็มถึงสิงหา STK ก็กำลังขยายโรงงานใหม่ PPH ก็โตเรื่อยๆ ค่ะ แสดงว่าภาพรวมดีแต่ก็ต้องดูเป็นรายตัวไป ถูกต้องค่ะ ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์นี่มีผลชัดเจนมากกับภาคสิ่งทอเวียดนาม แต่กลยุทธ์แต่ละบริษัทก็สำคัญไม่แพ้กัน ครับผม เอาล่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องไฮไลท์เลยครับ ที่ทุกคนจับตามองกันอยู่ตอนนี้ สถานการณ์ตลาดหุ้นเวียดนาม ร้อนแรงมากจริง ดัชนี VN Index นี่ขึ้นแบบโอ้โห ข้อมูลล่าสุดจาก Bloomberg ปลายเดือนสิงหาบอกว่า YTD บวกไป 32% แล้วนะครับ ๆ 32% เยอะมากนะคะ แปลว่ามิถุนากรกฎาสิงหานี้วิ่งขึ้นหนักมาก ใช่ครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม Wing Group ทั้ง VIC VHM VRE เป็นตัวนำเลย ค่ะ กลุ่มนี้มีผลต่อดัชนีเยอะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะน่ากังวลด้วย คือตอนที่ตลาดร้อนแรงมากๆเนี่ยข้อมูลจาก Bloomberg กับบอกว่านักลงทุนต่างชาติเทขายสุทธิเดือนสิงหาหนักมาก เท่าไหร่นะคะ 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ 4.86 หมื่นล้านบาท โห เยอะมาก ใช่ครับ เยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์รายเดือนเลยตั้งแต่เขาเก็บข้อมูลมาปี 2009 นี่มันสวนทางกันชัดๆเลยนะคะ ตลาดขึ้นแรงแต่ต่างชาติขายหนักสุด นี่แหละครับที่เราต้องมาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ ปรากฏการณ์นี้ซับซ้อนนะคะ มันไม่ได้มาจากสาเหตุเดียว อย่างแรกเลยที่สำคัญมาก คือเรื่องค่าเงินดองค่ะ ที่อ่อนค่าต่อเนื่อง อ่อนไปเยอะไหมครับ ก็ประมาณ 3.4% YTD ถือว่าอ่อนค่ามากสุดในอาเซียนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแนวโน้มจะอ่อนต่ออีก MUFG เขาคาดว่าสิ้นปีอาจจะไปถึง 26,500 ดองต่อดอลลาร์เลย โห อ่อนเยอะขนาดนั้นกระทบนักลงทุนต่างชาติเต็มๆเลยสิครับ แน่นอนค่ะ ผลตอบแทนเขาหายไปเยอะ เวลาแลกเงินกลับ ความน่าสนใจลงทุนก็ลดลงไป ครับ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ก็มีเรื่อง valuation ค่ะ หรือระดับราคาหุ้น พอตลาดขึ้นมา 32% หุ้นหลายตัว โดยเฉพาะตัวนำตลาดมันก็ดูแพงขึ้นในระยะสั้น ถึงแม้ PE รวมๆจะยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 10 ปีตามใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ แต่ความร้อนแรงระยะสั้น บวกกับความเสี่ยงค่าเงิน ก็อาจจะทำให้นักลงทุนบางกลุ่มตัดสินใจขายทำกำไรก่อน อ๋อ ก็คือมีการขายทำกำไร profit taking ตามปกติด้วย ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานว่ามีการขายหุ้นใหญ่ๆ กลุ่มวิงกรุ๊ปด้วย ซึ่งเป็นตัวดันตลาดมาก่อนหน้านี้ ครับ
แล้วก็สุดท้ายต้องมองภาพใหญ่ด้วยว่ามันเป็นช่วงที่เงินไหลออกจากตลาดเกิดใหม่โดยรวมอยู่แล้ว แต่เวียดนามนี่โดดเด่นเรื่องยอดขายสุทธิที่สูงเป็นพิเศษเลยในเดือนสิงหา ถูกต้องค่ะ ถ้าเราย้อนไปดูข้อมูลมีรายแอสเซทตอนสิ้นเดือนพฤษภาคม ก็พอเห็นสัญญาณลางๆนะคะ คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยต่างชาติกลับมาซื้อสุทธินิดหน่อยก็จริง หลังจากขายมา15เดือนติด ครับเห็นว่าซื้อไป900กว่าล้านดอง ใช่ค่ะ แต่แป๊บเดียวครึ่งหลังของเดือนก็กลับมาขายหนักอีก แล้วที่น่าสนใจคือนักลงทุนสถาบันในประเทศเองก็ขายหนักมากนะคะ เดือนพฤษภาคมตั้ง3ล้านล้านดอง อ้าวเหรอครับ สถาบันในประเทศก็ขายด้วย ค่ะ แล้วพวกกองทุน ETF ก็เงินไหลออกต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว สิ้นพฤษภาคมนี้ไหลออกสะสมไปเกือบ7ล้านล้านดองหรือประมาณ275ล้านดอลลาร์สหรัฐ ข้อมูลน่าสนใจมากครับ คือต่างชาติเทขายหนัก สถาบันในประเทศก็ขาย แต่ตลาดยังขึ้นได้ ก็อาจจะมีแรงซื้อจากรายย่อยหรือสถาบันบางส่วนพยุงอยู่ ประกอบกับที่บลูมเบิร์กบอกว่าผลประกอบการบจจโดยรวมยังดีอยู่ด้วย ค่ะ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง แล้วทีนี้แนวโน้มข้างหน้าล่ะครับ ความเสี่ยงที่ต้องจับตามีอะไรบ้าง รายงานมีรายแอสเซทเขามองยังไงครับระยะสั้น ระยะสั้นเขามองว่าตลาดอาจจะยังพอไปต่อได้นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มอสังหาที่น่าจะได้ประโยชน์จากกฎหมายใหม่ แล้วก็ตลาดเริ่มนิ่งขึ้น ครับ แต่การจะไปถึงเป้า 1,400 จุดแบบยั่งยืนได้เนี่ยต้องเห็นเงินมันหมุนไปกลุ่มอื่นด้วย พวกกลุ่มใหญ่ๆ อย่างแบงก์เทคค้าปลีกอะไรแบบนี้ ใช่ค่ะ ไม่ใช่พึ่งแค่ไม่กี่กลุ่ม ถ้ามองปัจจัยในประเทศก็ต้องยอมรับว่ายังดูแข็งแกร่งนะ นโยบายรัฐก็หนุนตลอด มติ 57596668 ออกมาช่วยเอกชน ลดขั้นตอนกระตุ้นใช้จ่ายเพิ่มสินเชื่อ เร่งลงทุนรัฐ อสังหาตลาดหุ้นกู้ก็เริ่มนิ่งขึ้น ค่ะ VIS Ratings ก็บอกว่าผิดนัดชำระหนี้หุ้นกู้เริ่มชะลอแล้ว ดอกเบี้ยก็ยังต่ำ valuation รวมๆก็ยังไม่แพงมาก ฟังดูปัจจัยในประเทศยังดีอยู่มากนะครับ ใช่ค่ะ แต่ปัจจัยภายนอกนี่สิคะที่น่ากังวล แล้วก็น้ำหนักเยอะมากมองข้ามไม่ได้เลย เรื่องอะไรบ้างครับ สำคัญสุดตอนนี้เลยคือผลเจรจาการค้ากับสหรัฐค่ะ ยังไม่แน่นอนเลย เขาจะเจรจารอบ 3 กันกลางเดือนมิถุนายนนี้ ผลจะออกมาดีหรือจะโดนภาษีเพิ่ม อันนี้กระทบ FDI กระทบส่งออกยาวๆเลยค่ะ อันเนี้ยเรื่องใหญ่จริง ค่ะ แล้วก็มีความผันผวนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอีก ถึงจะอ่อนค่าลงอาจจะช่วยดึงเงินเข้า EM แต่ก็นโยบายสหรัฐมันไม่แน่นอน ผลกระทบจากกำแพงภาษีไม่ว่าจะกับจีน หรืออาจจะลามมาเวียดนามโดยตรง อันนี้ก็เสี่ยงต่อภาคผลิต ความเชื่อมั่น FDI อาจชะลอได้ ครับ มีความเสี่ยงอื่นอีกไหมครับ ก็มีความเสี่ยงจากการเร่งปล่อยสินเชื่อในประเทศ ว่าจะเกิดปัญหา NPL ตามมาไหม ถ้าจัดสรรไม่ดี แล้วก็สุดท้ายเลยคือความเป็นไปได้ที่ตลาดหุ้นจะปรับฐาน ถ้าปัจจัยนอกมันแย่ลง หรือมีข่าวร้ายเข้ามา อาจจะลงไปทดสอบแนวรับแถวๆ 1,240 จุดได้ใน Q3 นี้ ใช่ค่ะ รายงานเขาประมาณไว้แบบนั้น สรุปคือพื้นฐานในประเทศน่ะดี แต่ตอนนี้ถูกกดดันหนักจากปัจจัยนอก ทั้งเรื่องเทรด เรื่องค่าเงิน ซึ่งเป็นตัวชี้วัดสำคัญเลยค่ะ สรุปก็คือเรากำลังเห็นภาพที่เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ภายในที่ยังดูดี มีนโยบายรัฐช่วยประคอง ค่ะ กับสหรัฐ และก็แรงกดดันค่าเงิน ซึ่งอาการที่เห็นชัดสุดก็คือการเทขายแบบมโหฬารของต่างชาติ สวนทางกับตลาดที่เคยขึ้นมาแรงๆก่อนหน้านี้เลยนะครับ ใช่เลยค่ะ ซึ่งมันก็นำมาสู่คำถามสำคัญทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อนะคะ คือพอเราเห็นสัญญาณที่มันขัดแย้งกันชัดเจนขนาดนี้ ระหว่างพื้นฐานในประเทศที่รายงานบอกว่าแข็งแกร่ง กับเงินทุนต่างชาติที่ไหลออกพรวดพราดเป็นประวัติการณ์ตามข่าวล่าสุดเนี่ย อะไรคือสัญญาณหรือตัวชี้วัดที่เราควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษจริงๆ เพื่อประเมินทิศทางที่แท้จริงของเวียดนามในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ค่ะ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดต่อไปเลยค่ะ